ไปลือกันว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวมาที่อุบลซึ่งอุบลตอนนี้ก็หนักหนาอยู่แล้วอันนี้กรมอุตุยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะคือลือกันถึงขั้นขนาดว่าให้เตรียมอพยพเนี่ยค่ะกรมอุตุยืนยันไม่มีพายุใดๆที่จะเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงนี้นะคะเป็นเรื่องของมรสุมเป็นฝนที่ตกตามฤดูกาลอันนี้เป็นข่าวลือคือที่อุบลเนี่ยตอนนี้สถานการณ์หนักหนาสาหัสแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาเริ่มวิตกว่ามันจะหนักเหมือนกับตอนปี 45 พี่ไก่จุดชี้วัดของชาวบ้านคือตรงสะพานเสรีประชาธิปไตยบอกนี่ต่างจากปี 45 แค่แบบนิดเดียวเองนะคะระดับน้ำตรงนั้นซึ่งทางกรมชลประทานท่านอธิบดีกรมชลก็เลยต้องออกมาชี้แจงค่ะว่าน้ำท่วมปี 62 ในพื้นที่ภาคอีสานไม่เหมือนอุทกภัยปี 45 อย่างแน่นอนจุดที่ชาวบ้านบอกคือสะพานเสรีประชาธิปไตยเนี่ยค่ะถือว่ายังต่ำกว่าเมื่อตอนปี 45 ประมาณสักเกือบ1 ไม้บรรทัดอย่าไปลืออย่าไปตื่นตระหนกขณะที่ในเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือเมื่อวานนี้ครม.ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะอนุมัติงบกลางออกมาแล้วเบื้องต้น261 ล้านและการแก้ปัญหาในระยะยาวตั้งวอรุ่มน้ำพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะจะดูแลบริหารจัดการน้ำทั้งระบบค่ะขณะที่ท่านนายกก็พูดถึงประเด็นเงินชดเชยเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมว่าอาจจะดูพิจารณาเพิ่มเติมจากระเบียบหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังนะคะคงต้องดูเป็นรายกลุ่มที่น้ำท่วมซ้ำซากกลุ่มที่น้ำท่วมใหม่ยังต้องเตรียมรับมือกันอยู่ในช่วงนี้ค่ะครับ